ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นี้นะครับที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการหาค่าความเที่ยงตรงของเครื่องมืออย่างที่สรุปไปตอนต้นนะครับว่าความเที่ยงตรงของเครื่องมือเนี่ยเป็นคุณลักษณะของเครื่องมือที่แสดงถึงความสามารถในการวัดในสิ่งที่ต้องการวัดได้อย่างถูกต้องแม่นยำตรงตามสิ่งที่เราต้องการจะวัดนะครับคุณสมบัติด้านความเที่ยงตรงเนี่ยถือเป็นหัวใจของการวัดและประเมินผลเครื่องมือที่มีความเที่ยงตรงสูงจะทำให้ผลการวัดมีความหมายถูกต้องแม่นยำเรื่องแรกนะครับที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเที่ยงตรงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบเป็นอันดับแรกเลยก็คือความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหานะครับถือเป็นความเที่ยงตรงที่ต้องตรวจสอบเป็นอันดับแรกวิธีที่นิยมใช้ก็คือวิธีของโรวิเนลลีและแฮมเบอร์ตันนะครับหรือที่เรียกว่าดัชนีความสอดคล้องระหว่างข้อสอบกับจุดประสงค์คุ้นเคยกันดีกับคำว่า IOC นะครับวิธีการหาค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาหรือ IOC นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่3คนขึ้นไปมาประเมินความสอดคล้องระหว่างข้อคำถามในเครื่องมือกับเนื้อหาที่เราต้องการจะวัดจากนั้นก็นำผลการประเมินมาคำนวณหาค่า IOC ดังสูตรที่นำเสนอณขณะนี้นะครับเมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาแปลความหมายของค่า IOC กันนะครับอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับว่าถ้าค่า IOC มากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 แสดงว่าข้อสอบวัดได้ตรงตามเนื้อหาและก็สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่ต้องการประเมินนะครับเราก็จะคัดเลือกข้อสอบหรือประเด็นการประเมินข้อนั้นไว้ใช้นะครับแต่ถ้าคำนวณแล้วค่า IOC น้อยกว่า 0.5 แสดงว่าข้อสอบวัดไม่ตรงตามเนื้อหาและไม่สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่ต้องการจะประเมินเราก็ควรจะพิจารณาแก้ไขปรับปรุงหรืออาจจะตัดข้อสอบหรือประเด็นการประเมินข้อนั้นทิ้งไปขอยกตัวอย่างนะครับการคำนวณหาค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาหรือค่า IOC ที่เราจะหากันเนี่ยนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็น 2-3 กลุ่มนะครับก็คือเดี๋ยวกลุ่มแรกเราจะมาเรียนรู้จากการหาค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาค่า IOC โดยผู้เชี่ยวชาญ3ท่านนะครับที่เราจะให้ท่านช่วยพิจารณาข้อสอบของเราว่าแต่ละข้อเนี่ยนะครับมันใช้ได้ใช้ไม่ได้อย่างไรเหมาะสมสอดคล้องกับวัตถุประสงค์มากน้อยแค่ไหนตามเกณฑ์ที่เรากำหนดมาเมื่อกี้นะครับว่าถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 เราแปลว่าข้อสอบเนี่ยใช้ได้แต่ถ้าน้อยกว่า 0.5 แสดงว่าข้อสอบเนี่ยอาจจะต้องปรับหรือตัดทิ้งไปนะครับเริ่มต้นเดี๋ยววิธีการคำนวณจริงๆคำนวณด้วยมือก็ได้นะครับเครื่องคิดเลขก็ได้สบายเลยจริงๆเป็นการคำนวณที่ไม่ได้ยากมากนะครับแต่ผมมองว่าจริงๆการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับโดยเฉพาะ Excel เนี่ยง่ายมากแล้วก็สะดวกด้วยนะครับแล้วก็จะไม่มีการคำนวณที่ผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นในเริ่มการคำนวณเนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้ตัวผลของการประเมินนะครับหาค่า IOC ของผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาข้อมูลทั้งหมดนะครับจาก3ท่านเนี่ยมาพิจารณานะครับแล้วก็กรอกข้อมูลลงไปก่อนเริ่มจะกรอกเนี่ยนะครับก็ทำตารางเหมือนหน้าตาที่ผมโชว์ให้เห็นอยู่หน้าจอณตอนนี้นะครับก็คือคอลัมน์แรกอาจจะเป็นจำนวนข้อสอบนะครับว่ามีกี่ข้อนะครับแล้วก็รันลงไปเลยเรื่อยๆนะครับสมมติว่าครั้งนี้ผมมี20ข้อนะครับผมก็จะค่อยๆกรอกไป1จนถึง20นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญ3คนเราก็ทำเป็น3คอลัมน์นี้นะครับแล้วก็สำหรับในการที่จะกรอกว่าผู้เชี่ยวชาญคนแรกเห็นว่าอย่างไรผู้เชี่ยวชาญคนที่2เห็นว่าอย่างไรคนที่3เห็นว่าอย่างไรนะครับแล้วก็มีคอลัมน์ต่อมาเนี่ยนะครับก็คือเป็นค่า IOC ที่ได้จากการคำนวณนะครับโดยเวลาที่เราจะคำนวณเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าข้อสอบหรือข้อคำถามของเราสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือสอดคล้องกับตัวเนื้อหาที่เราตั้งใจจะวัดหรือต้องการจะตรวจสอบเนี่ยนะครับถ้าผู้เชี่ยวชาญเห็นควรด้วยนะครับท่านก็จะให้1คะแนนมานะครับแต่ถ้าท่านเห็นว่ายังไม่แน่ใจข้อคำถามยังกำกวมอยู่นะครับยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่มองดูแล้วเหมือนจะสอดคล้องในบางมุมแต่บางมุมก็ยังไม่สอดคล้องเพราะฉะนั้นข้อนี้อาจจะให้0คะแนนไว้ก่อน
นะครับถ้า0หมายถึงยังก้ำกึ่งนะครับแต่ถ้าข้อนี้มั่นใจว่าไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการจะวัดเลยสมมุติว่าเราต้องการจะสอบถามข้อสอบเนี่ยวัตถุประสงค์ต้องการที่จะวัดวิเคราะห์นะครับแต่ว่าพิจารณาจากข้อสอบแล้วหรือข้อคำถามแล้วพบว่ามันเป็นการวัดแค่ความรู้ความจำอย่างเดียวท่านก็จะให้ลบ1มานะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะกรอกข้อมูลลงไปเช่นสมมุติอย่างเมื่อกี้นะครับท่านที่1เห็นว่าสอดคล้องมากเราก็คีย์ลงไปเลยนะครับว่าให้1คะแนนคนที่2นะครับเห็นว่ายังข้อคำถามข้อนี้นะครับกำกวมนะครับยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ท่านอาจจะให้0คะแนนมานะครับแล้วก็คีย์ข้อมูลกรอกข้อมูลลงไปนะครับท่านที่3เห็นว่าข้อคำถามข้อนี้ดูจะไม่ได้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือเนื้อหาที่ต้องการจะวัดเลยท่านก็จะให้-1มานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะคีย์หรือกรอก-1ลงไปเลยนะครับวิธีการคำนวณจริงๆก็คือเอาผลจากคะแนนที่เราได้จากผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับถ้าคำนวณด้วยตาเปล่า1บวก0บวก-1ก็น่าจะเท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้น0หาร3ก็ได้0อย่างเงี้ยถ้าเราคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขปกตินะครับแต่ถ้าเราต้องการจะให้มันเกิดความรวดเร็วสมมุติว่าเรากรอกข้อมูลไปทั้งหมดแล้วนะครับ20ข้อจากผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านนะครับสมมติว่าเรากรอกและตามเฟรมที่ผมนำเสนอตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาใช้สูตรในการคำนวณหากันนะครับจากสูตรของการคำนวณหานะครับเราเริ่มต้นจากการที่เราไปที่ตัวฟังก์ชันนะครับด้านบนของ Excel เนี่ยจะเขียนว่าเป็น insert function นะครับเราคลิกลงไปเลยครับ insert function แล้วก็ทุกท่านจะเห็นว่าในช่อง IOC เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายเท่ากับขึ้นมานะครับเราก็จะมาเลือกว่าจะใช้สูตรไหนเราตั้งใจจะใช้สูตรในการหาค่าเฉลี่ยจากคะแนนของทั้ง3ท่านเราก็จะมาเลือกตรง average นะครับนะครับ average นะครับกดลงไปเลยครับผมพอกดลงไปปั๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราว่าเขาจะใช้ในการคำนวณตั้งแต่เซลล์ไหนนะครับก็คือเซลล์ A3 จนถึงเซลล์ D3 แต่ตรวจสอบดีๆครับเพราะเราจะใช้ข้อมูลเฉพาะเซลล์ที่อยู่ในช่อง B3 จนถึงเซลล์ D3 เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจากที่จุดเริ่มต้นของสูตรในการคำนวณเริ่มที่ A แล้วก็เปลี่ยนนะครับให้เป็น B ซะโอเคเนาะพอกดได้ B เรียบร้อยแล้วนะครับก็แปลว่าสูตรพร้อมที่จะคำนวณให้เราเรียบร้อยเราก็กดโอเคเลยครับกดโอเคได้เลยเห็นไหมครับถ้าข้อคำถามข้อแรกนะครับคนแรกให้1คนที่2ให้1คนที่3ให้1แน่นอนความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาหรือค่า LC ต้องเท่ากับ1แน่ๆ1ก็แปลว่าใช้ได้นะครับแสดงว่าข้อคำถามข้อนี้ของเราใช้ได้ผลใช้ได้แล้วก็คีย์ลงไปว่าผลนะครับใช้ได้นะครับข้อ2ข้อ3ข้อ4จนถึงข้อ20เราก็ทำแบบนี้แต่เพื่อความสะดวกความรวดเร็วของเรานะครับจริงๆ Excel หลายคนใช้เป็นอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้วิธีการ Copy Cell นะครับ Copy สูตรลงไปเลยนะครับเอาเมาส์นะครับมาลากมาไว้ที่มุมขวามือของเซลล์จะเห็นเป็นเครื่องหมายบวกนะครับเราก็กดนะครับแล้วก็ลากลงไปจนถึงข้อที่20เลยข้อที่20นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะพบคำตอบออกมาหมดเลยนะครับว่าตกลงข้อที่1ได้1แสดงว่าใช้ได้ข้อที่2 0.67 ใช้ได้นะครับเพราะว่าเกณฑ์ของเราคือมากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 เป็นต้นไปนะครับข้อ3 0.33 0.33 น้อยกว่า 0.5 แสดงว่าข้อนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาพิจารณาต่อว่าตกลงจะตัดทิ้งนะครับหรือจะปรับปรุงแก้ไขนะครับอันนี้เราก็โน้ตไว้หน่อยครับว่าใช้ไม่ได้นะครับงั้นถ้าพิจารณาจากการคำนวณโดยใช้ Excel นะครับผู้เชี่ยวชาญในการตรวจครั้งนี้มี3คนนะครับวิธีการง่ายๆจำง่ายๆนะครับในการคำนวณแม้ว่าเกณฑ์ในการพิจารณาคือ0มากกว่า 0.5 นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 เป็นต้นไปแต่เมื่อ3คนเนี่ยนะครับจริงๆค่ามันจะมีก็คือค่าที่ได้จะเป็น0นะครับเป็น 0.3 0.67 เป็น1เพราะฉะนั้นค่าที่ใช้ได้จริงๆเริ่มที่ 0.67 นะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนจำไว้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามได้ 0.67 แปลว่าใช้ได้แล้วน้อยกว่า 0.67 ก็คือ 0.33 เนี่ยใช้ไม่ได้ครับผม